สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำผัดเผ็ดหน้ากากหมูผักรวมนะครับผมชมด้วยกันแล้วครับโอ้หวานตรงนี้นะครับผมนะหน้ากากหมูหน้าผ่านเรียบร้อยครับผมผักรวมครับผมมีเห็ดเห็ดโคนหลวงนะครับชื่อเขามีมะเขือเปราะครับหัวปลีครับคะน้าครับถั่วฝักยาวครับแครอทเล็กน้อยครับผมแล้วก็มะเขือพวงนะครับเล็กน้อยนะครับผมผักรวมเนาะมีใบกะเพรายอดดอกนะครับผมนะใบมะกรูดฉีกครับช่วงนี้กะเพราไม่ออกยอดนะครับผมกระเทียมสับครับแกงเผ็ดครับผงปรุงรสพริกไทยป่นน้ำปลาน้ำมันครับผมเดี๋ยวลงมือผัดเลยครับเปิดแก๊สครับถ้าใดยังไม่ทานข้าวทานข้าวทานข้าวผัดเป็นหน้ากากหมูผักรวมครับอร่อยแน่นอนครับผมใส่น้ำมันนะครับใส่กระเทียมสับครับใส่พริกแกงเผ็ด3ช้อนนะครับผมนะประมาณนี้เนาะขอพริกแกงกับกระเทียมให้หอมเลยนะครับหอมลงมาแล้วครับใส่น้ำปลาไปหน่อยครับเดี๋ยวใส่หน้ากากหมูลงไปนะครับเนาะตามด้วยผักรวมครับขอเพิ่มน้ำเปล่าเล็กน้อยครับใส่ใบมะกรูดฉีกครับเราจะปรุงรสนะผมนะใส่ผงรสมินทอนครับน้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับพริกไทยป่น1ช้อนชาครับนะครับผมทานข้าวด้วยกันครับผมทานข้าวด้วยกันครับจนร้อนเลยครับขอชิมรสชาติน้ำเผ็ดเล็กน้อยนะผมนะแซ่บเลยนะผมนะI'm
ร้อนเลยครับผมปิดแก๊สบ้างนะจะใส่นะครับยอดกะเพราที่เป็นดอกเนาะหอมมากนะครับผมนะยอดกรอบนี้เนาะเกสรนี่นะครับเสิร์ฟเลยนะครับมันร้อนเลยครับผมผัดเผ็ดนะครับหูผักรวมครับมันร้อนเลยครับผมเพิ่มความหอมเล็กน้อยครับขอจะขอบจานต้องขอจานเล็กนึงนะครับผมนะมาครับจานกับผมแล้วร้านกันเลยครับเผ็ดหน้ากากหมูนะครับปักรวมครับรอๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ